มาส่งถึงไว้ก็ขอเลยผู้สนใจเล็บเห็นข้อมูลกำลังเสียงกันเนาะเอาคันในคลิปวิดีโอของในก็เขาคำมาเล็บเห็นด้วยทางและจะดื้อพื้นฐาน Microsoft นะตอนอินเสิร์ตกันเนาะเอาคันอันดังสุดได้ก็เขาคันเอาไว้แปลงกันเนาะแปลงสไลด์อันเมื่อมันกันแล้วก็เขาคันมาด้วยดีเชฟนะกันเนาะเอาคันอันนี้ก็เขาคันได้เจอตื้ออยู่กันเนาะยันว่าเขาได้เจอดีชั้นพังหางตุ่มหางเสียอันนั้นก็ดีเต็มเซลลิกใช่ไหมกันเนาะโอเคดีกว่าใช่ไหมกันเนาะสังว่าก็เต็มเซลลิกเนี่ยก็เขาก็ได้คลิกคำหนึ่งเสียอิดิแล้วก็เต็มเซลกันเลยใช่ไหมกันเนาะโอเคแล้วก็สังว่าเคยเลือกพังหางมันแทงเนี่ยก็เขาก็มันเลือกใช่ไหมเสียเต็มกว่าอะไรกันเนาะใช่ไหมครับสังว่าคือลายหางลายสีมันในก็จะมีทั้งนำอยู่กันเนาะโอเคนี่ครับฟิลนึงเนาะโอเคเนี่ยมันก็จะลายสีมันลายอยู่กว่ากันเนาะแล้วก็เขาคำว่าด้วยทางดีเนอร์ไอคอนเลทรีดีโมเดลนะครับในได้เขาคำเจอกันเนาะยันว่าสังเจอก็ดีเลเจอร์เนี่ยดำนั้นก็อันเขาขาดจันไว้ก็ค่ะเพราะนั้นเขาคำมาเอาด้วยทางนี่กันเนาะสมาร์ทอาร์ตนี่ก็นี่ก็เขาการเดียดสังเจออยู่กันเนาะเมื่อเขาการเต็มชื่อคนหรือแค่พังนั้นก็เสียอันป้าจือได้แค่พังโลกกันนี่เนาะเขาการเลือกเรื่องเดือนหนึ่งเสร็จเต็มกันโอเคนี่กันเนาะเขาการเดียดเลยมีไว้ลบแค่พังเลยแท็กดีเต็มดีกันเนาะเขาเอาได้ลบแค่พังเนี่ยโอเคมันเดี๋ยวเขามาเลือกเสียนั่นจังเลยกันเนาะก็จำเลือกเลยมาเก็บของที่นี่ก็เดี๋ยวดีแค่พังเลยใช่เขาข่าวได้เสียนั่นกันเนาะนะครับมันเดี๋ยวมีเส้นไหนสังว่าเขาเต็มลิกมันเนี่ยก็มาเต็กติดแท็กในเซเต็มโอเคนะครับเนาะมันก็ติดเลยกว่าตั้งนำตั้งไหลอยู่กันเนาะโอเคแล้วก็เขาคำมัดด้วยแทงตัวหนึ่งนักอินเชนนะครับเนาะนั่นก็จะเป็นช็อตนี่ครับแล้วก็ยันนิวสไลด์กันเนาะโอเคในได้ก็เขาขาดที่ใกล้จะตื้ออยู่กันเนาะเมื่อเขาขาเฮ็ดโหบเลินนั้นก็โหบฟงมันจอมปีมันตีกว่าจะไหนกันเนาะในเขาขาดจะหมอด้วยดีโคลัมน์ในกันเนาะแล้วก็เด็กมันโอเคกันโอเคในกันนะเขาขาดดีแลนล็อกแต้มมันออกมาจากไหนกันตั้งเหนือในอันเขาเตรียมไว้สรีในเดเป็นเมลมันกันเนาะบางแตงมันเขาจำแต่ไม่ได้ดีเมนลบหนึ่งเนี่ยปรับเนี่ยก็เลยปรับเล็กแล้วก็สองมันในเดเป็นกำเต็มสามมันในเขาก็เดไว้ไม่ทัดเนี่ยก็เลยโอเคเนี่ยเนาะมันได้โปรเป็นตั้งเติมมันเนี่ยก็แล้วก็เขากำมาเต็มได้เป็นไว้เขาเคยไว้เป็นเลือนมันก็เป็นวงมันก็เป็นปีติดอะไรกันเนาะเขาจำไว้ได้เลือนกันเนาะเลือนเจ๋งเลือนคำเลือนสามและเลือนสี่กันเนาะโอเคเนี่ยเลือนเสียงในเขามีเสียงหือเสียงหวานเสียงมันในกันเลยเสียงกว่ากระหือแล้วก็เลือนกำในเสียงกว่ากระหือในเด็กกว่าเช่นนั้นกันเนาะเขาขาดจะมาใส่ได้กันเนาะเลือนเสียงในเขาว่าปับลิกเสียงกว่า50ปับลิกเสียงกว่า50ปับและกำเต็มเสียงหมวก60เขาเข้าไปในเลยแล้วก็ไม่ทัดในก็เขาเข้าไว้ขึ้น55วันนี้กันเนาะโอ
ค่ะในมันเด็ดเปลืองกันจังไหนเนาะอันใดสูงก็มันเดเอาอันนั้นไปนำค่ะยันไปว่าดีกำเต็มแน่ๆนี่กันเนาะเป็นสีเนี่ยมันขึ้นสูงเลยบนเนี่ยเนาะแล้วก็เขาคำว่าจำได้ทางเรือนกำมันเนาะเรือนกำมันเนี่ยปับลิกเสียงกว่าเขาว่า35กำเต็มเนี่ยไว้40เนี่ยก็เลยและไม่ทัดได้33เด็กกว่าจังเนี่ยเนาะการในการเขาก็ดีเลยหันจังเนี่ยเนาะเขาก็ไว้ด้วยแท็กกันได้กันเนาะออกมาด้วยทางนอกมันกำหนึ่งโอเคยกก็เตรียมด้วยหัวคอมันกันเนาะโอเคเด็กกว่าจังเนี่ยเนาะในเขาเฮ็ดเปิงแตกมันกันเนาะเส้นไหมหัวหบก็จะตีออกเนื้อเลือนเปิงแดงเลือนเฉียงไหนก็เลือนเฉียงเนี่ยสีเบาๆเนี่ยเดี๋ยวเป็นปับลิกกันเนาะแต่สีเนี่ยเดี๋ยวเป็นไม่ทัดและสีเหลืองนุ่มเนี่ยเดี๋ยวเป็นไม่ทัดนักการเนี่ยเดี๋ยวเป็นกำเต็มกันเนาะโอเคเลือนเฉียงเนี่ยบอกว่ากำเต็มออกนำเซเบิลกันเนาะ60%มันดีกว่าจะไหนกันเนาะในเด็กก็เป็นไล่ใจที่พื้นฐานมันไว้เนี่ยกันเนาะทางมังซื้อก็ที่ลงเรียนก็ได้มีอยู่ในกันเนาะโอกาสกับนั้นในคลิปวิดีโอในได้ก็โอกาสเกิดหรือไว้กันในเสส่งไปพบทุกกันทางในตอนหน้ากันเนาะเมื่อส่งดังเสียงกัน